องนี่มันมือวัดพุทธเลยพี่น้องเลยทุกคนกำลังยางอยู่ไทยอ่ะหอมอยู่ฝุ่นอยู่อ่ะซับเวย์อยู่กลางก้อนหยอกเลยพี่น้องเลยอยู่ใต้ถนน42นี่คือไปขี่รถไฟเบอร์หนึ่งต่อไปเซาเฟรีขี่เรือไปสเตเดียมไอแลนด์โอ้ยมวนพี่น้องมวนฟังเพลงได้หูนี่เรื่อยๆพี่น้องเนาะช่องยางเป็นทดลองกองถิวกันนะพี่น้องกองถนน12จากถนน8สกาถนน7มันไกลแล้วพี่น้องเห็นบอสเก้าเบอร์หนึ่งสีแดงๆเห็นบอกพี่น้องตัวนี้โบแมนเบอร์7เดี๋ยวในคนระยองเขาก็สบายนี่ให้ด้วยพี่น้องเด้อบางนึงลุงทุกวันก็ทดลองใส่อินเทอร์เน็ตฟรีอยู่ได้กันแถวซับเวย์อินเทอร์เน็ตฟรีหมดเลยพี่น้องฮาวายครับWi-Fi ครับพี่น้องฟรีไอ้เบอร์หนึ่งด้วยพี่น้องเบอร์หนึ่งดาวเทาเอาลงไต่พี่น้องขี่เรือStep aside and let the customers off the train first. Sir, number one. I'm sorry? Number one downtown. Number one downtown, yes. Thank you.โอเคได้พี่น้องเด้อลุงพาเราเข้ามาในนั่งในผู้รถไฟ Next station for 3 stations from Northern. ม่วงแรกเลยพี่น้องเด้อหยุดไว้ก่อน